จะรีบไปไหนอยู่คุยกับลูกตะกัวปืนกูก่อนผู้ใหญ่ยงตะคอกเสียงเหี้ยมก่อนจะขึ้นนกแล้วก็ยกปืนลูกซองเล็งเข้าไปที่ตะกรรมในระยะประชิดผู้ใหญ่ข้าก็ต้องติดคุกอยู่ดียอมจำนนซะเถอะนักจะได้เป็นเบามึงไม่รู้เหรอตะกรรมว่าประเทศนี้น่ะมีเงินก็หลอดคุกเว้ยผู้ใหญ่ยงไม่ฟังเสียงลั่นไกออกไปทันทีทว่าพุทธคุณจากผ้ายันเกราะเพชรที่พระมหาให้ตะกรรมนั้นกลับคุ้มครองได้ทันควันคมกระสุนที่เฉียดตะกรรมไปนั้นกลับไปฉลับกับก้อนหินทำให้เศษกระสุนชิ้นหนึ่งกระดอนย้อนกลับไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอของผู้ใหญ่ยงเข้าอย่างจังสายลมเย็นพัดพาเอาฝุ่นแรงอบอ้าวคลุมทั่วหมู่บ้านโคกงิ้วชายหนุ่มวัยกลางคนชื่อยงหรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่ายงแว่นกำลังนั่งจิบเหล้าอยู่หน้าเรือนไม้ใบหน้าฉายแววมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความโลภยงเป็นชาวบ้านธรรมดาที่ไร้บารมีแต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความทะยานอยากเขาเฝ้ามองตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านที่กำลังจะว่างลงอย่างใจจดใจจ่อพี่ยงเงินถุงนี้มันเยอะมากเลยนะพี่ไปเอามาจากไหนแล้วเอาไปทำอะไรเมียของยงถามด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้านขณะมองถุงผ้ากระสอบใส่เงินก้อนโต เงินก้อนนี้แหละที่จะยกระดับชีวิตพวกเราข้าจะเอาเงินไปซื้อเสียงพวกชาวบ้านกับเอาไปจ่ายใต้โต๊ะให้ท่านในอำเภอตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านโคกงิ้วมันต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น ผายฟังแล้วก็ถึงกับตกใจเพราะสิ่งที่สามีกำลังจะกระทำนั้นนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วยังถือเป็นกรรมมันหนักอีกด้วยจึงพยายามทักสามีไปแบบอ้อมๆเพื่อหวังจะให้ยงคิดทบทวนและเปลี่ยนใจแต่พี่ยงพี่ไม่ใช่คนไทยนี่แล้วพี่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เหรอน้องว่าพี่ล้มเลิกความคิดนี้เถอะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินในอาชีพสุจริตดีกว่าพี่มัวแต่ไปทำบุญเข้าวัดเข้าวาถือศีลปฏิบัติธรรมนะสิเลยไม่รู้ว่าประเทศนี้น่ะใครมีเงินก็ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละโว้ย ยงหยิบบัตรประชาชนที่เพิ่งออกใหม่จากอำเภอโดยระบุว่าเป็นสัญชาติไทยให้กับเมียดูเพื่อเป็นการยืนยันในอำนาจของเงินที่โดนบันดาลได้ทุกอย่างและด้วยเงินใต้โต๊ะและการซื้อเสียงพวกชาวบ้านยงก็ได้เสวยตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่ยงอย่างไม่ได้ยากเย็นนักแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของวงจรอันมืดดำเพราะเมื่อได้ตำแหน่งมาด้วยเงินยงก็ต้องหากำไรเพื่อเอาเงินไปคืนให้กับผู้มีอิทธิพลที่ยอมออกเงินมาให้ยงลงทุนยงเริ่มยักยอกเงินงบประมาณพัฒนาหมู่บ้านทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งความโลภคลืบคลานเข้าสู่ศาสนสถานผู้ใหญ่หมู่บ้านเราก็ขยายออกไปทุกทีแต่วัดวาอารามกลับไม่ได้มีการบูรณะเลยอาตมาและชาวบ้านโคกงิ้วเห็นตรงกันว่าเราน่าจะมีศาลาการประเรียนสักหลังเอาไว้เป็นที่รวมตัวของชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธามาทำบุญผู้ใหญ่เห็นว่ายังไงล่ะเพียงแค่ได้ฟังผู้ใหญ่ยงก็ยิ้มกลิ่มพยักหน้าเห็นด้วยแล้วก็บอกกับพระมหาไปว่าก็ต้องเห็นด้วยสิครับท่านมหาวัดเราจะเจริญขึ้นข้าจะมาขวางทำไมถ้าร่วมแรงร่วมใจกันข้าว่าไม่เกินปีก็เสร็จแล้วละเมื่อผู้ใหญ่ยงเห็นดีเห็นงามด้วยดังนั้นที่ประชุมจึงตกลงกันว่าให้พระมหามานพพระสายปฏิบัติผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนตากรำก็เป็นไวยวัจกรวัดแต่ทว่าเงินบุญทุกบาททุกสตางค์กลับต้องผ่านมือผู้ใหญ่ยงก่อนเท่านั้นหวานหมูละทีนี้
อยู่ดีๆก็มีบันไดเศรษฐีมาพาดให้ไต่ขึ้นไปได้ง่ายๆงานก่อสร้างเริ่มดำเนินไปตามแผนที่กำหนดเอาไว้โดยมีผู้ใหญ่ยงคอยควบคุมเบิกจ่ายทุกอย่างใบเสร็จค่าแรงและค่าของถูกผู้ใหญ่ยงแก้แล้วก็เขียนใหม่แทบทุกใบแล้วเงินบริจาคหลักแสนก็ถูกยักยอกเข้ากระเป๋าตัวเองจนเหลือเพียงแค่เศษเงินทำให้งานก่อสร้างศาลาจำเป็นต้องหยุดชะงักลงผู้ใหญ่ชาวบ้านเขาเริ่มถามกันแล้วนะเรื่องเงินสร้างโบสถ์ทำไมมันถึงเลี่ยรายเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จเสียทีท่านหมามหาอย่าไปฟังไอ้พวกชาวบ้านปากมากเลยครับยุคนี้อะไรมันก็แพงขนาดข้าวแกงข้างวัดยังขึ้นราคาเลยถ้างั้นเอาแบบนี้ท่านมหาก็ช่วยออกเลี่ยรายบุญเพิ่มอีกสักรอบเถอะรับรองรอบนี้เสร็จแน่ๆผู้ใหญ่ยงประนมมือไหว้ตอบพระมหาไปด้วยใบหน้าละลื่นแต่สายตากลับใช้แววกลบเกลื่อนความจริงเวลาล่วงเลยไปหลายปีศาลาการประเรียนก็ยังคงสร้างไม่เสร็จจนกระทั่งตากลำเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของผู้ใหญ่ยงเพราะบังเอิญพบกับหลักฐานบางอย่างอ้าวตากลำมาพอดีวันก่อนฉันสั่งหินกับทรายให้ขนไปให้ที่วัดไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าหินกับทรายไม่นะหินกับทรายนั่นผู้ใหญ่ยงเป็นคนรวบรวมเงินของชาวบ้านไปซื้อมานี่ว่าไปเรื่อยก็ฉันเป็นคนสั่งให้ไอ้เม้งมันขนไปเองหรือว่าไอ้เม้งมันจะแอบเอาไปขายไอ้นี่เดี๋ยวกลับไปโดนดีแน่ยายจันกระฟัดกระเฟียดรีบเดินกลับบ้านไปและจากเหตุการณ์นี้ทำให้ตะกลำเริ่มระแคะระคายตะกลำพยายามรวบรวมหลักฐานใบเสร็จและบัญชีทั้งหมดจนพบความจริงว่าผู้ใหญ่ยงยักยอกเงินวัดไปมหาศาลเมื่อรู้ว่าผู้ใหญ่ยงกำลังจะเดินทางไปหาพระมหาที่กุฏิตากลำจึงตัดสินใจถือสมุดบัญชีตรงเข้าไปหาทั้งสองทันทีท่านมหาครับเหตุผลที่ศาลาบ้านเราสร้างไม่เสร็จสักทีไม่ใช่เพราะเงินของชาวบ้านไม่พอแต่เพราะมีคนกินเงินบาปไอ้ผู้ใหญ่ยงมันยักยอกเงินสร้างวัดไปเข้ากระเป๋าตัวเองตะกลำจู่ๆมาใส่ความกันแบบนี้มันไม่ได้นะข้าซื้อของอะไรก็มีหลักฐานทุกอย่างถ้าคิดว่าข้าโกงก็เอาหลักฐานมาได้พรุ่งนี้ข้าจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความเตรียมตัวติดคุกได้เลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ยงหน้าซีดสลับกับแดงด้วยความอับอายและความแค้นเขาจ้องมองตากลำด้วยสายตาพยาบาทไอ้กลำมึงแสหาเรื่องตายเองนะจะมาโทษว่ากูเหี้ยมโหดไม่ได้ผู้ใหญ่ยงทำท่าทางโกรธจัดก่อนที่จะเดินสะบัดหน้าหนีไปเพื่อกลบเกลื่อนความวิตกกังวลและความกลัวในความผิดที่ตนได้กระทำสำเร็จไปแล้วแต่ก่อนที่ตากลำจะแยกจากพระมหาไปท่านก็ได้ล้างตัวตากลำเอาไว้พร้อมกับยื่นของสิ่งหนึ่งให้ประเดี๋ยวก่อนโยมนี่ผ้ายันเกราะเพชรโยมพกติดตัวเอาไว้นะหากยังไม่ถึงที่ตายพุทธคุณของยันนี้จะช่วยคุ้มครองโยมตากลำรีบนั่งลงคุกเข่าไหว้รับผ้ายันผืนนั้นเอาไว้เพราะน้อยครั้งนักที่พระมหาท่านจะให้ของดีกับใครปกติแล้วท่านมักจะสอนหรือเทศนาธรรมเฉยๆไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการสร้างพระหรือว่าวัตถุมงคลเท่าไหร่และในคืนนั้นเองความกลัวความผิดบีบให้สัญชาตญาณมืดเข้าครอบงำผู้ใหญ่ยงตัดสินใจคว้าปืนลูกซองยาวเดินลัดไปดักซุ่มล้อตะกลำในขณะที่กำลังจะกลับบ้านจนกระทั่งตะกลำเดินมาถึงผู้ใหญ่ยงจึงเผยตัวออกมา
จะรีบไปไหนอยู่คุยกับลูกตะกัวปืนกูก่อนผู้ใหญ่ยงตะคอกเสียงเหี้ยมก่อนจะขึ้นนกแล้วก็ยกปืนลูกซองเล็งเข้าไปที่ตะกำในระยะประชิดผู้ใหญ่ข้าก็ต้องติดคุกอยู่ดียอมจำนนซะเถอะนักจะได้เป็นเบามึงไม่รู้เหรอตะกรำว่าประเทศนี้น่ะมีเงินก็หลอดคุกเว้ยผู้ใหญ่ยงไม่ฟังเสียงลั่นไกออกไปทันทีทว่าพุทธคุณจากผ้ายันเกราะเพชรที่พระมหาให้ตะกรำนั้นกลับคุ้มครองได้ทันควันคมกระสุนที่เฉียดตะกรำไปนั้นกลับไปฉลับกับก้อนหินทำให้เศษกระสุนชิ้นหนึ่งกระดอนย้อนกลับไปตัดเส้นเลือดใหญ่ที่คอของผู้ใหญ่ยงเข้าอย่างจังผู้ใหญ่ยงสุดลงกองกับพื้นดินเขาทรมานหายใจติดขัดดวงตาโปนโตด้วยความกลัวและความตกใจสุดขีดก่อนจะสิ้นใจลงตรงนั้นโดยที่จิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความยึดติดความอาฆาตและไฟแห่งกิเลสที่แผดเผาร่างของผู้ใหญ่ยงถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแต่ทว่าวิญญาณของเขากลับไม่ได้ไปสู่สุคติผลกรรมจากการโกงเงินวัดและคิดฆ่าผู้ทรงศีลชุดให้วิญญาณของเขาดิ่งล่วงลงสู่ภพภูมิต่ำกลายร่างเป็นเปรตผู้หิวโหยทรมานข้าทรมานอีเผยท่านมหาช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากเป็นเปรตร่างของเปรตผู้ใหญ่ยงสูงใหญ่เท่าต้นตาลผิวหนังคล้ำดำติดกระดูกสันมือกว้างใหญ่ผิดรูปและมีไฟนรกแผดเผาพลานอยู่ในท้องตลอดเวลามันส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดดังก้องไปทั่วหมู่บ้านช่วยข้าด้วยข้าร้อนข้าหิวข้าสำนึกผิดแล้วข้าผิดเองได้โปรดใครก็ได้ช่วยข้าทีผู้ใหญ่ยงสำนึกผิดในผลกรรมแต่มันก็สายเกินไปแล้วบ่วงกรรมนี้ทำให้มันไม่สามารถรับส่วนบุญใดๆได้เพราะศาลาที่มันเคยยักยอกเงินยังคงสร้างไม่เสร็จสิ้นเปรตยงจึงเริ่มออกหลอกหลอนชาวบ้านไม่ใช่เพื่อทำร้ายแต่เพื่อบังคับให้คนเข้าวัดทำบุญจะได้สร้างศาลาให้เสร็จเร็วๆและในคืนนั้นชาวบ้านรายแรกก็โดนเปรตผู้ใหญ่ยงหลอกเข้าเต็มๆอีแย้มนะอีแย้มดึกดื่นค่ำคืนนั้นอยากกินส้มตำเดือดร้อนผัวที่รักเมียอย่างที่สุดหัวใจแบบข้าต้องออกมาหาซื้อให้อีกเมื่อชาวบ้านคนนั้นเดินผ่านบริเวณลานวัดพลันเห็นเงามืดสูงใหญ่ยืนงอตัวอยู่ข้างเสาโบสถ์ล้างดวงตาสีแดงฉานดังกองไฟจ้องมองมาพร้อมกับยื่นมืออันยาวเหยียดที่เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกลงมาขวางเอาไว้กูร้อนกูทรมานกูไม่อยากเป็นเปรตมึงเข้าใจไหมรีบเอาเงินไปให้ท่านมหาสร้างศาลาให้เสร็จกูจะได้หลุดพ้นจากภพภูมินี้ไม่งั้นกูจะหลอกพวกมึงไปทุกคืนเสียงเปรตแหบพร่าและเย็นเยียบดังก้องอยู่ในหัวของชาวบ้านคนนั้นอย่ามาหลอกหลอนฉันเลยจ้าถ้าหลอนฉันจะทำบุญถวายแอร์ไปให้แล้วก็จะเอาเงินไปสร้างศาลาให้เสร็จด้วยชาวบ้านวิ่งหนีกระเจิงด้วยความกลัวโดยมีเปรตผู้ใหญ่ยงยืนมองลงมาด้วยความทุกข์ทรมานเหตุการณ์หลอกหลอนในคืนนั้นเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเปรตผู้ใหญ่ยงเริ่มไปปรากฏตัวในฝันของชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านย้ำเตือนเรื่องการสร้างศาลาจนชาวบ้านเริ่มทนไม่ไหวต้องร่วมมือกันระดมทุนอีกครั้งด้วยความเมตตาของพระมหามานพผสมกับความกลัวและความสงสารของชาวบ้านในที่สุดเงินบริจาคก้อนใหญ่จึงถูกนำรวบรวมมาและการก่อสร้างศาลาการประเรียนวัดโคกงิ้วก็ดำเนินการต่อจนเสร็จสมบูรณ์ไปในอีกไม่กี่เดือนต่อมาในที่สุดศาลาการประเรียนของหมู่บ้านเรา
ก็เสร็จเสียทีนะ ผีเปรตผู้ใหญ่ยงจะได้ไปผุดไปเกิด เสียงสวดเจริญพุทธมนต์ดังก้องกังวานไปทั่วศาลาหลังใหม่ตากล่ำมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยความอิ่มเอมใจแต่แล้วในยามค่ำคืนหลังพิธีการทุกอย่างจบลงบริเวณหน้าศาลาหลังงามกลับปรากฏเงามืดของเปรตผู้ใหญ่ยงนั่งคุกเข่ากราบลงอยู่กับพื้นใบหน้าที่เคยพองโตด้วยไฟนรกเริ่มสงบลงแต่ทว่าร่างกายของมันยังคงถูกพันธนาการเอาไว้ด้วยสายสิญจน์แห่งกรรมไม่สามารถไปเกิดได้ศาลาก็สร้างเสร็จแล้วแต่ทำไมข้าไปเกิดไม่ได้เสียงเปรตร้องโหยหวนไม่หยุดทำเอาชาวบ้านถึงกับอกสั่นขวัญหนีปิดบ้านปิดเรือนหนีกันหมดพระมหามานพเห็นถึงสภาพของผีเปรตก็สังเวชใจท่านจึงนั่งสมาธิรวบรวมจิตใช้สมถญาณเพ่งเข้าไปดูถึงต้นสายปลายเหตุที่ทำให้เปรตผู้น่าเวทนาตนนี้ไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้เฮ้ยที่แท้กรรมของโยมยงมันไม่ได้มีแค่ยักยอกเงินวัดแต่ยังโกงผืนแผ่นดินด้วยซึ่งถือเป็นกรรมอันหนักอาตมาคงช่วยอะไรไม่ได้เมื่อไม่อาจพ้นกรรมร่างเปรตผู้ใหญ่ยงจึงถูกเวียงไปดอนไม้ท้ายวัดมันหิวโหยจนเห็นหินและทรายเป็นอาหารแต่พอเคี้ยวกลืนลงไปกลับกลายเป็นหินร้อนแหลมคมบาดไส้ท้องยืดเป่งจนแทบแตกทรมานแสนสาหัสข้าหิวเว้ยข้าหิวข้าร้อนข้าหิวเหลือเกินทำไมกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มข้าหิวเปรตยงพยายามหยุดมือพยายามจะพ่นกรวดทรายออกจากปากแต่อำนาจของวิบากกรรมกลับบังคับให้มือหยาบหนานั้นกอบโกยทรายเคี้ยวกรุบๆแล้วกลืนลงคอไปไม่หยุดท้องของมันยืดขยายตึงเป่งจนหนังท้องบางใสเห็นเศษหินแหลมคมดันออกมาจากข้างในร่างกายเจ็บปวดทรมานแทบแตกสลายแต่ก็ไม่อาจตายได้แต่กรีดร้องด้วยความทรมานแสนสาหัสอยู่อย่างนั้นแต่แล้วนางเผยเมียของผู้ใหญ่ยงที่คอยหลบหน้าผู้คนด้วยความอับอายก็เดินทางมาถึงวัดโคกงิ้วเธอได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนทุกคืนจนรู้แน่แก่ใจว่าสามีต้องตกระกำลำบากอยู่ในภพของเปรตเป็นอย่างแน่นอนภาพความทรงจำยามที่ยงยังรับฟังคำเตือนเรื่องบุญบาปและจิตสุดท้ายที่ยงพยายามบีบบังคับให้ชาวบ้านสร้างศาลาจนเสร็จสะท้อนให้เห็นว่าเบื้องลึกสามีของเธอยังคงมีความสำนึกผิดและยึดมั่นในศาสนาอยู่บ้างด้วยความรักและด้วยความสงสารนางเผยจึงตัดสินใจสละทรัพย์สินที่เหลืออยู่ออกทานจนหมดสิ้นแล้วขอปลงผมบวชชีถือศีล8อย่างเคร่งครัดตลอดชีวิตบุญกุศลจากการบวชและสัจจะบารมีของข้าน้อยในชาตินี้ขอส่งถึงวิญญาณของนายยงขอให้กรรมหนักจงเบาบางลงด้วยเถิดด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลจากการบวชชีและจิตอธิษฐานที่ตั้งมั่นแสงสว่างแห่งบุญได้ดับความร้อนลุ่มทำให้ไฟนรกในท้องเปรตยงพันมอดดับกรวดทรายที่กินเข้าไปกลับกลายเป็นอาหารที่คนทำบุญให้แทนร่างเปรตย่อขนาดลงพร้อมกับก้มกราบแม่ชีด้วยความซาบซึ้งก่อนจะสลายไปสู่ภพใหม่เพื่อรับกรรมที่เหลือเรื่องนี้กลายเป็นอุทาหรณ์เตือนใจชาวบ้านนับว่ายังดีที่วิญญาณยงรู้จักสำนึกผิดและได้ภรรยาที่ดียึดมั่นในศีลในธรรมบุญจึงส่งถึงแต่ก็ยังมีผีเปรตอีกนับไม่ถ้วนที่โกงกินวัดและบ้านเมืองที่ยังไม่อาจไปเกิดได้เหมือนกับเปรตผู้ใหญ่ยงจำต้องทนทุกข์ทรมานไปชั่วกาลปวสาน